แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ครับสีของแบรนด์นิกโปอีกแล้วนะครับตัวที่ผมได้มาจะเป็น24สีนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาวาดรูปดันได้ยังไงอย่างนั้นหรือเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังคือผมนั่งเปิดปิดสมุดสีน้ำเล่มนี้ผมอยู่นานมากเลยตอนแรกก็ว่าเอ๊ะทำไมน้องมันโล่งจังวะก็เลยไปเอาสติกเกอร์มาแปะเล่นแปะไปมาเฮ้ยเอกลักษณ์เราหายไปในว่าแบบนี้มันไม่สวยมันไม่เท่เลยแล้วเวลานั้นผมก็นั่งดูดันอยู่ไงก็เลยได้เป็นรูปนี้มานะคะรูปนี้ผมไม่ได้ออกแบบเองนะครับผมเอามาจากพินทั้งดุนเลยยกเว้นพระอาทิตย์ข้างหลังผมอยากเพิ่มมันจะได้ดูไม่โล่งเกินไปจะได้มาเทสให้ด้วยไงว่าสีของแบรนด์นี่มันข้นจริงไหมข้นมากเลยลงสีน้อง2 รอบก็กลบหลังสีดำมิดเลยแต่น้องจะแอบแห้งช้าอยู่นิดนึงถ้าใครไม่อยากลงสีบ่อยก็รอน้องแห้งก่อนแล้วก็ค่อยลงทับนะคะหรือผมใจร้อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ